รเจกต์ของน้องลูกปลาชื่อว่าอะไรคะโปรเจกต์สวัสดีครับโปรเจกต์ส้มหวานเย็นนะคะส้มที่เราเรียนรู้มีชื่อว่าอะไรนะคะส้มเขียวหวานส้มจุดส้มจีนส้มเช็คส้มใส่น้ำผึ้งการเรียนรู้ของเรานะคะก็ยังมีส้มอีกนะคะแล้วเรามาถามน้องปัตเตอร์กันนะคะว่าส้มของเราเนี่ยมีรูปร่างลักษณะเป็นอย่างไรคะกลมเรียบนะคะแล้วรสชาติล่ะคะเป็นยังไงคะเปรี้ยวจะหวานเปรี้ยวกับหวานนะคะแล้วส้มของเราเมื่อเราทานไปแล้วมีประโยชน์ไหมคะน้องทะเลวิตามินซีถ่านทองค่ะถ่านทองนะคะน้องพัตเตอร์คะเมื่อเราเรียนแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็จะนำส้มของเราเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างคะเค้กส้มไอติมส้มเป็นดีส้มน้ำสุกส้มวุ้นส้มมีวุ้นส้มเลยนะคะแล้ววันนี้นะคะน้องทะเลก็จะมาแนะนำวิธีทำไอศกรีมส้มใช่ไหมคะมีอะไรบ้างคะขั้นตอนของเราอุปกรณ์ของเรามีอะไรบ้างคะส้มน้ำตาลเกลือแป้งเค็มแล้วเราจะทำอะไรนะคะอันดับแรกเราจะทำยังไงก่อนคะส้มคั้นส้มก่อนเสร็จแล้วก็ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่เกลือชิมรสชาติก่อนเสร็จแล้วก็ใส่เส้นเสร็จแล้วก็ใส่ใช่ค่ะเมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ตู้เย็นใช่ไหมคะแล้วก็นำมาแล้วก็ทานยางอะไรคะอร่อยเองอร่อยเลยนะคะเมื่อเราทำเสร็จแล้วนะคะเด็กๆห้องลูกปลาก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส้มว่าสามารถนำมาทำขนมได้หลากหลายชนิดแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากส้มด้วยนะคะอย่างเช่นอะไรคะน้องมัตเตอร์คะเรานำเสนออะไรคะเนี่ยดีส้ม